ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้ยไปแล้วครับโดนแล้วโหสุดไซส์เลยครับตัวนี้ว้าวไปหาไม้ข้างหน้าผมว้าวมันกำเดาสวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมก็เดินทางมาจากบ้านที่ชัดบุตรนะครับก็มาเปลี่ยนรถไฟที่ทาวน์ฮอลล์นะครับผมแล้วก็ขึ้นรถบัสนะครับก็ขึ้นรถบัสมาลงหมายพาสลีเบย์วันนี้มากับพี่รัน2 คนนะครับผมพี่รันเราอยู่ไหนพี่ดูกล้องหน่อยกับพี่รัน2 คนครับผมหมายนี้ไม่ได้มานานมากครับท่านผู้ชมหลายเดือนมากครับสำหรับผู้ชมที่ยังจำได้ครับหมายนี้ผมได้คิงฟิตตัวใหญ่ครับ3 กิโล 6 ขีดครับที่ผมได้ตรงนี้นะครับหลายเดือนก่อนก็ไม่ได้มาอีกเลยตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ได้มาอีกเลยนะครับแล้วก็เพิ่งมาวันนี้ครับหมายสวยมากครับหมายเป็นท่าเรือมีโขดหินข้างหลังครับท่าเรือโขดหินมันจะอยู่ใกล้ๆกับวัดสันเบย์นะครับหมายพาสลีเบย์วัดสันเบย์จะอยู่ฝั่งตรงข้ามตรงโน้นนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าพาสลีเบย์อยู่ฝั่งตรงข้ามวัดสันเบย์ที่ผมเคยไปครั้งก่อนๆนะครับผมมาสวยเลยครับผมส่วนมากปลาที่นี่ก็น่าจะมีปลาพวกปลาทาวเล่นะครับแบ็กฟิตบ้างคิงฟิตบ้างครับแล้วก็บีมนะครับผมแบ็กฟิตล็อกแบ็กฟิตยังไม่เคยได้เลยก่อนอื่นก็ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง YouTube เล็กๆของผมเต๋าไลฟ์สไตล์ครับผมตอนนี้ผมเตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคันแรกครับผมใช้คันยาว8 ฟุตครับลอกเบอร์ 2005นะครับเบอร์ 2005แล้วจะตกแบบใส่ทุ่นนะครับผมทุ่นสีทุ่นกลมๆครับใส่ตะกั่วลูกเล็กๆอยู่ตรงในนั้นก็สายชิ่งยาวประมาณสักคืบเหยื่อที่ใช้จะเป็นเหยื่อกุ้งครับผมสำหรับคันนี้ครับคันยาว8 ฟุตแล้วก็สำหรับคันยาว7 ฟุตคันนี้ผมจะใส่ลอกเบอร์ 1,000นะครับตกแบบฟรีไลท์สายวิ่งไม่ใส่ตะกั่วนะครับสำหรับคันนี้นะครับตอนนี้ผมพร้อมแล้วครับเดี๋ยวเราไปลงเหยื่อพร้อมกันครับผมลุ้นกันครับครับท่านผู้ชมลงเหยื่อแรกนะครับคันนี้ตกแบบใส่ทุ่นลอยนะผมจะเห็นทุ่นสีส้มเล็กๆอยู่ตรงกลางครับไปครับลุ้นมาด้วยกันครับผมก็มีชาวต่างชาติน่าจะเป็นเกาหลีครับตกด้วยกันโอเคนะครับลุ้นมาด้วยกันครับคันนี้ครับผมจะตกแบบฟรีไลท์สายวิ่งไม่ใส่ตะกั่วนะครับท่านผู้ชมนะครับลุ้นมาด้วยกันเดี๋ยวกุ้งสดนะครับเหยื่อกุ้งสดไม่ใส่ตะกั่วนะครับท่านผู้ชมไปครับสวยงามนะครับเราไปลุ้นมันด้วยกันโอ้ยที่รันเราได้ตัวแรกนะครับผมหายแตกแล้วโอ้โชว์หน่อยแบบสไวด์บ้านเราครับปลาดูดลิก กินขนมปังครับเซลที่ไทยมีหรือเปล่าปลาประเภทนี้มันมีลายบ้างครับดูดลิกครับผมเอานี่มันไหนนี่ครับหน้าตาคนหล่อๆครับคนหมานตกแบบสไวด์บ้านเราครับเห็นไหมตกแบบใส่ทุ่นเซตมิตะก้อด้วยเขาเอาขนมปังใส่ทุ่นลอยครับใส่ตะก้อ
นี่ครับผมตัวแรกโอ้โหใหญ่ครับ ได้เนาะ ใหญ่ ได้ ฝ่ามือ เอย่างไว้เดี๋ยว ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกไม่ทราบว่าที่ไทยเขาเรียกว่าปลาอะไรจะมีหรือเปล่าครับที่ไทยผมไม่แน่ใจท่านใดทราบก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับผมเปลี่ยนแผนท่านผู้ชมเอาขนมปังใส่ขอเบ็ดครับแล้วก็ใส่ทุ่นลอยนะครับที่เรามีผลงานแล้วครับลองดูเหยื่อขนมปังครับผมนี่ครับลองดูใส่ทุ่นลอยตกแบบทุ่นลอยนะครับผมลุ้นไปเลยกันครับ จะได้ตัวไหมโอ้มีกระดังตอดไปแล้วโอ้มันกินแบบระแวงเดี๋ยวนะครับมันตอดครับทุ่นเห็นทุ่นไหมครับเมื่อกี้ทุ่นขยับปุ๊บโอ้เดี๋ยวผมเปลี่ยนเยอะไหมครับอีกแล้วนะครับเอ้าปลาเลยพี่ไอปลากระบอกนี่หว่าไอปลามูเล็ดไอช้างอยู่ป่ะมูเล็ดนี่มาถึงไอ้ปล่อยต้องยาว30 เซนครับมูเล็ดอะลูเดลิกเปล่าใช่แล้วครับอลูเดลิกครับผมมาแล้วครับสวยเห็นไหมครับอู้ไซส์น่าจะประมาณกิโลกว่าเอาขึ้นยากไอ้มันแต่ฝั่งสูงนี่ครับโอ้ยนี่ครับเอาขึ้นฝั่งมาเลยนี่สุดยอดปลาลูเดลิกครับผมปลาลูเดลิกท่านผู้ชมครับมันจะมีลายบ้างๆอยู่ตรงนี้ครับโอ้ยสวยงามผมถึงงานที่ร้านยกขึ้นเลยไปอยู่ลานไปเดี๋ยวครับผมข้ามไหมเดี๋ยวให้ผมยกคือเข้ามา27 เซนก็ไซส์ที่เขากำหนดไว้แต่ตัวนี้ได้สบายแน่นอนครับผมใหญ่มากโอเคครับบิลันเก็บปลาเดี๋ยวผมไปลุยต่อครับไปแล้วครับโอ้ยไปแล้วครับโดนแล้วมาแล้วมันมือครับน้องลูเดลิกหรือเปล่าใช่แล้วครับผมโอ้ยตกใส่ทุ่นลอยใส่ขนมปังแล้วผู้ชมมันระดับเทพเลยครับเดี๋ยวกันผมต้องหิ้วขึ้นแล้วครับจับสายกันครับว้าวตัวที่2ผมมาแล้วอะไรครับผมตัวที่2ของผมนะเอาแล้วครับผมตัวที่3ครับตัวที่3แล้วครับโอ้ยมันครับผมตกแบบทุ่นลอยใส่ขนมปังครับผมได้เลยอะไรเนี่ยปลาวะยาววะใส่เลยลูเล็กเห็นลายแล้วลูเล็กครับผมเยอะ
โอ้ตัวใหญ่เดี๋ยวเอามาขึ้นฝั่งนู้นดีกว่าไหนโอ้มีเป็ดอย่าโอ้โหพี่เขาเห็นชิบหายแล้วแต่เกือบไปส่งสายกันครับเดี๋ยวผมจะข้ามไปฝั่งโน้นนะครับอ๋อเยอะๆ sorry โอ้ย thank you so much มีที่ตัดป้าตักให้ครับผมขอบคุณครับ thank you so much เอาแล้วครับผมโอ้ยบันเทิงมากครับวันนี้เดี๋ยวที่4ครับผมโอ้ยสนุกมากครับตกทุ่นลอยใส่ขนมปังครับครับตัวสวยๆนะครับผมลุงเกาหลีตักให้ครับผมโอเคโอ้โห thank you so much ไม่รู้ว่าที่ไทยจะมีหรือเปล่าครับจะมีลายดำๆเป็นบ้างแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าปลาลูดลิด4 แต้มแล้วครับปลานี้นึ่งซีอิ๊วหรือว่านึ่งสมุนไพรครับโอเคอร่อยมากครับผมอุ้ยมันเทิงมากกำลังกดกล้องถ่ายตัวที่5ครับผมไซส์สวยไว้แล้วครับไซส์สวยน้องรูเล็กเลยเทิงครับวันนี้โอ้ยวันนี้มันมือมากครับผมลุงตักให้อีกแล้วลุงตักให้ครับไหนละลุงเลยก็อย่าโอ้โหเลยอย่าโอ้โหเข้าเห็นโอเคโอ้ thank you so much ลุงมีสวิงครับลุงเกาหลีครับตักให้ท่านผู้ชมตกแบบเศษทุ่นครับเหยื่อขนมปังตกปลาทะเลครับรูดลิกโหขุดไซส์เลยครับตัวนี้พี่ร้านจัดไป3ครับผมจัดไป5โอ้โหงานฝั่งนี้ตกแบบฟรีไลท์ครับโอ้ท่านผู้ชมครับพี่ร้านได้ปลาแฟลตเฮดครับผมโอ้ยตกหน้าดินครับผมแฟลตเฮดฝีมือพี่ร้านปลาประเภทนี้มันต้องยาว36 เซนขึ้นไปนะครับท่านผู้ชมดูรถบริการหัวหางครับ48ครับ48 เซนท่านผู้ชมครับว่าตกปลาที่ออสเตรเลียเราต้องวัดไซส์ทุกตัวครับถ้าเราไม่แน่ใจแต่ตัวนี้ครับตัวได้ก็เพ่48ครับท่านผู้ชมน้ำหนักประมาณ1 กิโลกว่าครับแต่โอ้ยตอนนี้เชี่ยหลุดพอดีหลุดยังลื่นครับฟันมันคมมากครับผมไม่ทราบว่าที่ไทยจะมีหรือเปล่าครับชมท่านใดรู้ว่าปลาประเภทนี้ที่ไทยเขาเรียกว่าอะไรครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมครับเหมือนปลาช่อนทะเลแต่ว่าไม่ใช่นะไม่ใช่ช่อนทะเลนะครับท่านผู้ชมกินได้ไหมกินได้ครับกินได้เนื้ออร่อยมากเป็นสแนปเปอร์นะผู้ชมสแนปเปอร์น้อยครับตัวก็อันนี้ไซส์ครับตัวนี้เราต้องปล่อยต้องยาว30 เซนครับลุ้นกันตอนนี้เวลาทุ่มกว่าแล้วครับท่านผู้ชมเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับนี่นะครับปลาที่เราตามหาท่านผู้ชมเป็นชาวาเล่น้อยครับผมได้แล้วโอ้ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยไม่เหลือไซส์นี่แต่ที่นี่ไม่ได้ครับมันต้องยาว30 เซนนะครับผมปล่อยนะครับตัวนี้
ตัวใหญ่ครับอาแช่ไปยัง thank you อะไรชูโอ้แบ่งกันครับผมนี่นะครับผมพี่รันจัดไปกี่แต้มครับวันนี้ 2 ครับ พอให้มันครับ น่าจะไอ้สามก็ไอ้ 3 ถึงตัวนั้นบนหน้าตัวนั้นใส่หน้าดิน สามประเทศเอง ประเทศหน้าดิน ไอ้เยอะไปสามสี่ตัวอีกอะไอ้ปลาไอ้รุ่น เพราะ เด็ ว่าก ได้นับเคย สี่นะ ได้กี่ ที่ร้าน ตัว น่าจะจัดไปสี่ครับผมว่า แต่เฮ้ยเกาหลีกี่ตัว 2 ตัว ตอนนี้เวลา1:42 นาทีนะครับผม ก็เริ่มจะค่ำแล้วครับผมวันนี้ก็ถือว่าสนุกครับผมจัดปลาลูเดอร์ลิกนะครับผม5 ตัวพี่รันจัดไป4ครับผมแล้วก็ปลาไอ้แฟลตเฮด1 ตัวนะให้ดูผลงานวันนี้ครับผมครับปลาของพวกเราในวันนี้ครับไอ้ครับผมโอ้ยไม่ต่ำกว่า5 กิโลอัพผมแบ่งให้ไอ้กลุ่มเกาหลีครับกลุ่มคุณลุงคุณป้าเกาหลีที่เขามาตกด้วยแบ่งไปให้2 ตัวผมตัวใหญ่แล้วครับนี่ผลงานวันนี้ครับไซส์นี่โอ้โหฝ่ามือเล็กเลยครับผมวันนี้เราเปลี่ยนแผนมาตกทุ่นลอยนะผมใส่เหยื่อขนมปังบีบขนมปังบีบกับคอเบ็ดแล้วใส่ทุ่นลอยครับเหวี่ยงลงไปโอ้สนุกมากครับตอดวัดว่าวก็มีตกฟรีไลท์ก็ได้ปลาเทวเล่นะครับผมประมาณ4 นิ้วมันอันเดอร์ไซส์ผมก็เลยปล่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าโอ้ดีมันครับผมมันมือมากเยอะกับปลาลูเดอลิกไม่ทราบว่าที่ไทยจะมีหรือเปล่านะครับก่อนอื่นก็ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง YouTube เล็กๆของผมก่อนจะจากกันไปนะครับฝากพี่ๆนะทุกท่านครับที่เข้ามารับชมช่อง YouTube เล็กๆของผมต่อไลฟ์สไตล์ครับฝากกดติดตามนะครับผมกด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง YouTube เล็กๆของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นที่ไหนนั้นกดติดตามกดกระดิ่งไว้ได้เลยครับไม่พลาดแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ